ขึ้นมากกว่าเมื่อวานนี่หลายนะคะเมื่อวานนี่ให้นี่ยังเห็นเขาเขียวๆอยู่มือนี่เริ่มขึ้นมาแล้วน้ำขึ้นแห้งคักจ้ะพุ่นกำลังหึมมาอีกจ้าจักสีเฮ็ดจังไดล่ะเนาะทำอะไรไม่ได้แล้วจ้านอกจากทำใจอย่างเดียวเดี๋ยวจังน้อยสิส่วนเด็กหน่อยมาพายเรือ นาข้าวของเรานี่ละเฮ็ดไว้ซ้ำนี่ถ้าสมมุติว่าเขาถ่วมถ้าเขาถ่วมมากก็คงต้องถ่วมค่ะเหลืออยู่ประมาณสัก40 เส้นค่ะถ้าคืนก็ต้องคืน